อัปเดตครั้งใหญ่ครั้งใหม่บอกเลยว่าเตรียมเพชรเตรียมใบกาชาให้พร้อมรอบนี้ถ้าไม่พร้อมบอกเลยว่าตัวใครตัวมันสำหรับในการอัปเดตในรอบนี้เนี่ยทางเพจได้มีการประกาศออกมาแล้วนะว่าจะมีของใหม่เนี่ยมาเพียบเลยซึ่งเป็นของใหม่ที่ยังไม่ได้มีในเกมนี้เป็นการอัปเดตเสริมเข้ามาให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ทำกันแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมจะต้องมีในส่วนของพวก เพชรใบกาชานะครับที่ต้องเตรียมพร้อมไว้เลยเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเหมือนเขาจ้องจะเอาเราหนักจริงๆนะสำหรับในการอัปเดตนะครับจะมีการอัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาก็จะเป็นกิจกรรมเนี่ยสมบัติที่เป็นอาวุธลับใหม่นะครับหนึ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นของตัวเคอิหรือจริงของเรานั่นแหละนะครับหลังจากที่มีอาวุธลับเข้ามาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าตัวน้องเนี่ยจะเก่งใน PVE เนี่ย ไปอีกสเต็ปหนึ่งเลยทีเดียวเนาะและก็จะมีอาวุธลับนะครับที่เป็นของดาวลินนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแท้งยืนทีมไฟนะสำหรับคนที่เล่นทีมไฟอยู่อะดาวลินยืนทีมไฟได้ค่อนข้างเก่งแล้วก็ยืนได้ถึกมากๆเลยนั่นเองและก็จะมีในส่วนของอาวุธลับนะครับของตัวเฟาสำหรับตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นตัวแบกๆนะครับของทีมกระดูกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้แต่ว่าทีเนี้ยหลายๆคนบางคนมีโ o กิใช่ไหมจะเอา f ฟ l มาเติมก็สามารถที่จะเอามาเติมได้แต่สำหรับใครที่ไม่มีตัวโ o กิอะถ้าในส่วนของตัว f ฟ l ณปัจจุบันตอนเนี้ยมันอาจจะยังไม่ได้เก่งมากแต่ว่าเมื่อมันมีอาวุธลับมาแล้วสกิลเนี่ยมันจำเป็นตรงที่เราจะต้องปลดในส่วนของเทพตัวจริงเนี่ยแบบขั้นที่3เนี่ยให้กับตัวน้องเพราะว่าหลังต่อสู้เนี่ย จะมีการอัญเชิญเจ้ากูรูเลย1ตัวทันทีนะครับในฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับของอีกฝั่งหนึ่งดังนั้นมันจะเก่งขึ้นแบบเป็นกองแน่นอนสำหรับตัวเขาเพราะว่าเนี่ยคือแบบว่าศัตรูจะโดนดาเมจเวทเนี่ยเพิ่มนะครับ1,250%คือตอนเนี้ยมันดูไม่เก่งแต่ว่าเมื่อมันมีอาวุธลับของตัวเขามาแล้วมันจะเก่งขึ้นเลยนั่นเอง แต่เอาไปเล่นกับทีมอื่นก็ไม่มีประโยชน์ถ้าคุณไม่ได้เล่นทีมกระดูกเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเอามาเลยหรือถ้าคุณมีโ o กิแล้วคุณปั้นโ o กิแบบเต็มที่แล้วผมมองว่าเอา Fault ไปใส่อาจจะรกทีมนะดังนั้นพิจารณาแต่สำหรับคนที่ไม่มีโ o กิไม่ได้ปั้นโ o กิเนี่ยถ้าเล่นทีมกระดูกคุณสามารถใช้ตัว Fault เนี่ยแทนตัวโ o กิได้แต่ต้องมีอาวุธลับให้กับตัวน้องนั่นเองและก็จะมีอาวุธลับของ h e เ w e l มานะครับสำหรับตัวละครนี้นะผมคิดว่า เมตามันไกลเกินกว่าที่น้องจะเล่นได้แล้วนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะคือแบบตัวละครมันน่ะแรกๆก็ดูดีนะครับดูมีประโยชน์แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่มันตกไปยิ่งกว่าตัวของAnubis อะไรแบบเนี้ยด้วยซ้ำไปเนาะดังนั้นเราก็ไม่แนะนำเพราะว่าการจะแลกอันหนึ่งก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันแต่หลายๆคนที่เล่นช่วงแรกๆอะมีถกเถียงกันอยู่ว่าเฮ้ย Hellworld มันถึกนะ แนะนำระหว่าง Anubis กับ Hellwell อะปั้นตัวไหนดีส่วนใหญ่ไปที่ Hellwell กันดังนั้นน่ะหลายๆไอดีมักจะมี Hellwell นะครับดังนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะแลกมาเล่นได้ถ้าเราเล่นน้องอยู่นั่นเองแต่ทีนี้ผมคิดว่าจะสำคัญไหมคือถ้าเราปั้นมาแล้วเราจะมาแลกอาวุธลับด้วยอะผมคิดว่ามันไม่น่าจะได้ลงทีมอะสำหรับ Hellwell มันทำอะไรไม่ได้ยืนอะไรก็ไม่ไหวนะครับตอนนี้แต่ถ้าใครยืนไหวเถียงมาได้เลยนะครับก็ยอมรับฟังเหมือนเดิมเนาะนี่คือมีในส่วนของอาวุธลับอะ4ตัว ซึ่งอาวุธลับนะครับถ้าเราจะสุ่มเราต้องใช้อะไรล่ะแน่นอนละฮะในส่วนนี้คือคุณต้องมีเพชรที่น่าจัดเลยก็จะมีตัวของ h e l w e l l นะครับที่ไม่น่าจัดเอ้ยเราพูดสลับกันไปแล้วนะครับก็คือมันน่าได้ของตัวจริงนะครับที่เราอาจจะต้องเก็บกันทุกคนแน่เพราะว่าทุกคนน่าจะพันกันใช่ไหมและก็2เนี่ย เฟ้านะครับสามารถที่จะเก็บได้นะเพราะว่าถ้าคุณเล่นทีมกระดูกแบบเป็นหลักๆแล้วก็ไม่มีโรกิเนี่ยคุณเล่นเฟ้าอยู่คุณก็ต้องเก็บอยู่แล้วนั่นเองแล้วก็จะมีดาวลินพอได้นะครับแต่เมื่อมันมีน้องซาโลเมมาเนี่ยมันอาจจะโดนแทนที่นะครับหรือเราเนี่ยอาจจะไม่เล่นตามเมตาก็คือข้ามตัวของเจ้าตัวซาโลเมมาแล้วก็เล่นตัวของดาวลินเหมือนเดิมต่อไปซึ่ง มันก็เล่นได้นะแต่มันอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่ากับ Salome ดังนั้นคุณผู้ชมก็ต้องตัดสินใจให้ดีๆการอัปเดตรอบนี้อะมันมีแต่ของดีๆและก็จะมีนะครับในส่วนของอาวุธลับเนี่ยที่เพิ่มแบบ SSR บวกหรือก็คือระดับ EX เนี่ย
เป็นของตัวนักนูที่ชื่ออาพอลโลซึ่งตัวนี้มันเหมือนจะหมดเมตามันออกไปแล้วแต่เมื่อมันมีอาวุธลับมาผมบอกได้คำเดียวเลยว่าน้องกลับมาเฉิดฉายแน่นอนเดี๋ยวดูดาเมจน้องว่าจะพุ่งหรือไม่พุ่งนะเมื่อเราได้อาวุธลับหรือใครที่ปั้นอาพอลโลจนดาวรุ่งปลดเทพตัวจริงขั้นทรงขั้น2ขั้น3มาให้น้องได้แล้วเนี่ยแล้วคุณอยากจะไม่ให้น้องสูญเปล่า ลองสุ่มอาวุธน้องมาใส่ดู เพราะว่าถ้าเอาตามนอกเนี่ยเขาเล่นนะครับก่อนที่มันจะมีตัวของตัวเกนบุกับตัวของอันนั้นมา ก็จะมีตัว Apollo นี่แหละที่เป็นดาเมจชูโรงโดยมีอาวุธลับนั่นเองเนาะคุณผู้ชม คือมันน่าจะแพ้ที่เมตาของตัวเกนบุกับตัวซุดนะครับต้องพูดแบบนี้เพราะว่าซุดกับเกนบุเนี่ยของนอกเข้าพร้อมกันหมดเลยนั่นเองดังนั้นน่ะน้องตกเมตาช่วงนั้นช่วงเดียวสำหรับตอนนี้จะสำคัญไหมผมก็คิดว่ามันน่าจะยังใช้ได้นะครับสำหรับตอนที่ยังไม่ได้มีซุดเนาะเพราะว่าตัวละครของเราเนี่ยมันก็ต้องมีดาเมจแบบยิงบอสยิงอะไรกันบ้างนะครับก็เอามาใส่ได้เหมือนกันนั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีสกัดลิมิเต็ดใหม่ปีศาจใหม่นะครับก็จะมีเทพงูยักษ์เนี่ยเพิ่มป้องกันเวทนะครับ10%แล้วก็คุดปีกทองนะครับที่มีการบวก HP 1%นต์นะครับทุกๆเลเวลรวมคลาส250เทพงูยักษ์โจมตี5%นต์นะฮะสำหรับระดับ SSR บวกแล้วก็จะมี SSR ธรรมดานะครับที่มีใหม่เลยก็จะเป็นเจาะเกราะนะครับ140แล้วก็อาชูรานะครับป้องกันกายภาพและก็นางฟ้านกน้อยเนี่ย ที่ได้ภูมิคุ้มกันดาเมจเวทมนต์นะครับ10%นต์นั่นเองคือเหมือนแบบว่าเอามาไว้ป้องกันตัวพวกซุดในอนาคตได้มันก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับไม่ต้องอธิบายมากแต่ SR ที่มีมาใหม่ก็จะเป็นตัวของสาวงูยักษ์นะครับบวกโจมตีแล้วก็สาวลำดาบนะครับก็คือเป็นของสายนักฆ่าเนี่ยที่เพิ่มดาเมจคริเนี่ย3%ถ้าเราอัปดาวอัปอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะได้เยอะยิ่งขึ้น ดังนั้นไอ้อันเนี้ยเป็นของใหม่เลยที่มันยังไม่เคยมีตัวไหนที่ให้เป็นดาเมจครินะครับอันนี้จะเป็นตัวแรกเลยที่ให้ดาเมจคริแต่มันให้เฉพาะนักฆ่าเท่านั้นซึ่งนักฆ่าตัว EX ตัวต่อไปผมกลัวว่าจะเป็นตัวนักฆ่าธาตุไฟจริงๆเลยเนี่ยคือกลัวต่อไปมันจะเป็นธาตุไฟนะเพราะว่ามันเริ่มมีไอ้นี้มาแล้วนักฆ่าที่เป็นตัวระดับ EX อะมันยังไม่ได้มาเปล่าดังนั้นน่ะ มันมีโอกาสที่จะเป็นสูงนั่นเองเนาะคุณผู้ชมแล้วก็มันมีของอีกสิ่งหนึ่งด้วยที่ผมเนี่ยอยากจะพูดถึงก็คือตู้นะครับเรตอัประดับ UR ที่มีการ return สำหรับในรอบนี้เนี่ยมี KI นะครับมี Dwalin แล้วก็มี Faust แล้วก็จะมีเทพีตกสวรรค์นะครับ Hewell นั่นเองมี4ตัวถามว่า KI ตอนนี้เนี่ยมันยังน่าปั้นอยู่ไหมพี่คือมันยังปั้นได้อยู่นะครับสำหรับใครที่ไม่เทพตัวจริงขั้น3เนี่ย มารอบนี้ต้องทำเลยเพราะมันมาพร้อมกับอาวุธลับนะครับก็สามารถที่จะสุ่มเนี่ยทำ KE เนี่ยขั้น3ได้สำหรับคนที่ไม่มีตัวแทงทีมไฟอะไรที่มันดีๆอะดาวลินสุ่มดีไหมพี่ดาวลินเนี่ยผมมองว่าถ้าเรารู้อนาคตเฮเวลอะไม่ใช่พูดผิดถ้าเรารู้อนาคตว่าตัวของตัวซาโลเมอะ มันจะมาเมื่อไหร่เนี่ยมันติดปัญหาตรงนี้เลยเพราะว่าแท้งยืนทีมไฟไม่ค่อยมีเว้ยหลายๆคนเล่นทีมไฟแต่ไม่มี Davalin เนี่ยมันยังยืนยากอยู่นะครับยังไม่ได้คอมโบแล้วก็เราสุ่ม Davalin มามันได้คอมโบแต่คอมโบที่โหดกว่ามันคือ Salome ดังนั้นผมก็มองว่ามันก็ไม่น่าสุ่มอยู่ดีว่ะดังนั้นก็แล้วแต่จะพิจารณานะครับถ้ารอ Heal ไม่ใช่ถ้ารอ Salome ไหวเออต่อมา Faust นะครับสุ่มดีไหมพี่สุ่มได้นะเพราะว่า ถ้าคุณเล่นทีมกระดูกแต่ถ้าคุณไม่ได้เล่นทีมกระดูกคุณข้ามนะครับไม่ต้องเอานะครับอย่าไปยุ่งกับมันเนาะต่อมา Hewell ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเป็นตัวที่ไม่มีประโยชน์ละณปัจจุบันนั่นเองและสิ่งสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงในคลิปนี้เลยก็จะเป็นในส่วนของตัวเอ่เจ้าตัวอะไรวะไม่ใช่สิอันนี้มันก็จะเป็นบวกนะครับในส่วนของฤดูกาลนะครับไม่ได้มีอะไรแต่ไอเนี่ยที่ผมจะพูดถึงก็คือว่า ในร้านค้าใบไม้ทองคำเนี่ยมันมีการเพิ่มอาวุธเทพ UR ใหม่ก็จะเป็นถ้วยพลังเทพนะครับสำหรับในส่วนของถ้วยตัวนี้เป็นถ้วยที่โหดมากๆนะซึ่งมันจะทำให้เจ้าตัวฮีโร่ฝ่ายเราที่มี HP ต่ำสุด1คนเนี่ยได้รับสถานะพลังเทพนะครับพร้อมต้านคริ9999นั่นหมายความว่าคริเนี่ยโดนน้องได้ยากมากๆ
โจมตีนะครับบวก40ป้องกันคู่40%ต่อเนื่อง10วิหลังต่อสู้เนี่ยจะเริ่ม3วิเปิดใช้งานหลังจากนี้ทุกๆ30วิจะเปิดใช้งาน1ครั้งนั่นหมายความว่าไอ้เจ้าอาวุธตัวนี้เนี่ยมันเป็นอาวุธที่โหดมากๆนะครับถ้าใครมีตัวของ Bio Cover เยอะๆสามารถมาปลดแล้วก็เอามาทำการใส่มังกรได้นะซึ่งของนอกมันเป็นตัวโหดเลยแต่ว่าณหลายๆคนเนี่ยที่ทำในส่วนของอาวุธเทพตัวแรกไปยังไม่จบสมมุติว่าเหลืออีก2-3อันแล้วยังไม่ได้ทำอะผมแนะนำว่าให้ปลดก่อนนะครับปลดมาเลยแล้วก็ตีบวกไปก่อนเลยอะอย่างน้อยๆให้มันได้บวก2มันจะได้ใส่หินรูนได้2เม็ดซึ่งไอ้อาวุธเทพที่เป็นระดับ UR สีแดงเนี่ยใส่รูน2เม็ดผมบอกเลยว่าค่าสแต็กข้างในอาวุธเทพเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยเพราะว่าในตัวอาวุธเทพมันให้พวกโจมตีป้องเอ๊ยไม่ใช่สิโจมตีป้องกันเวทป้องกันกายภาพแล้วก็พวกการเพิ่ม ดาเมจเวทอย่างเงี้ยเยอะขึ้นมากๆนะครับดังนั้นผมเนี่ยยังขาดอีก2ชิ้นแล้วก็นับๆดูแล้วเดี๋ยวคงจะทำตีบวก2ไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ใส่หินรูนได้2เม็ดเน้นๆเอาสแต็กภายในตัวแต่สำหรับคนที่ไม่ได้ทำอาวุธเทพเลยเราต้องไปเก็บตัวไหนเก็บตัวนี้ก่อนก็ได้นะแล้วก็ค่อยไปเก็บตัวเก่าแต่หลายๆคนผมคิดว่าน่าจะแลกมาชิ้น2ชิ้นเราปลดไปให้มันครบเลยดีกว่านะครับมันจะได้ใส่หินรูนได้แล้วมันก็ได้สแต็กที่ดีกว่าด้วย หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราค่อยมาทำตัวใหม่ก็ได้นั่นเองเนาะดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอ้โฮมันของแบบว่าเข้าเยอะเข้าล้นๆมากเลยรอบนี้นะครับรู้สึกว่าเหมือนเราแบบเตรียมตัวเตรียมใจยังไงไม่ทันไม่รู้เว้ยไอ้พวกอาวุธเทพอย่างเงี้ยโอ้โฮยังทำอันเก่าไม่เสร็จเลยอันใหม่มาแล้วซึ่งเราก็ต้องจำใจนะครับพยายามทำต่อไปนั่นเองดังนั้นในการอัปเดตในรอบนี้เนี่ย ก็จะมีเยอะแบบนี้เลยนั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะช็อกกันน่าดูเพราะว่ามันเข้าถมเข้าทุกอย่างเลยไหนจะอาวุธเทพที่เป็นของตัวหลักๆอย่างพวก KE หรือจะเป็น Faust หรือจะเป็นตัวของ Apollo แบบเนี้ยมันเยอะมากนะครับดังนั้นคุณต้องเตรียมใจดีๆนอกจากนี้ยังโดนตู้กาชาถล่มด้วยนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับก็จะประมาณนี้เลยแล้วกัน